อันดับที่3ฮิปโปฮิปโปเป็นสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้ายโดยเฉพาะในช่วงเวลาผสมพันธุ์ฮิปโปเป็นสัตว์หวงถิ่นจึงมักมีข่าวฮิปโปทำร้ายมนุษย์จนทำให้ถึงกับเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ500 คนอันดับที่2จระเข้โดยจระเข้นั้นมีนิสัยค่อนข้างดุร้ายชอบซุ่มโจมตีเหยื่ออยู่ใต้น้ำจึงทำให้เกิดข่าวคราวมากมายเกี่ยวกับจระเข้ทำร้ายมนุษย์และในแต่ละปีนั้นจะมีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของจระเข้เฉลี่ยปีละ 1,000 คน อันดับที่งูจัดเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อันตรายโดยในแต่ละปีนั้นจะมีผู้เสียชีวิตจากการฉกของงูประมาณ 50,000 รายต่อปี